สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้กล้องมาตอนแรกก็อาจจะมึนหัวเนาะก็แล้วเรามารีวิวสควิชชี่ที่ได้มาจากเพื่อนนะคะคือได้มาอาทิตย์ที่แล้วเนาะฮะก็ขออภัยนะคะเมื่อกี้เสียงเบาขออภัยนะคะนี่ก็จะเป็นแท็กนะคะได้มาจากช่องเพชรซ่านะก็บูบูเดอะคาวเนาะมีไอจีด้วยนะคะนี่ไอจีไม่เห็นออกไปนะก็ประมาณนี้เลยเรามาดูตัวสควิชชี่กันนะคะมีบอยเชนด้วยเนาะเป็นสีทองก็สควิชชี่เนาะเป็นสีพาสเทลเป็นก้อนเมฆของเป็นบันของบูเบอร์หรือขาวนะคะเป็นสีพาสเทลเนาะ